โดดพร้อมๆกันแล้วก็เรียเอเดนได้นั่งกระโดดแล้วรีบนั่งมาแล้วเอเดนได้กำลังไปแล้วนะครับขอบคุณทุกเวทีที่ให้ความร่วมมือแล้วรอขึ้นกลับมาแล้วเตรียมเฮดังเฮดังสุดยอดและท่านใดที่ชอบเบิ้ลปทุมราชโปรดขอเสียงเฮอ้าวขอให้รวยขอให้มีความสุขนะครับกับ FB คืนพรุ่งนี้เวทีนี้ไอซ์สลันยูและคืนสุดท้ายวงมีเล่นสงกรานต์กันด้วยความดื่มไม่ขับนะครับเพราะว่าสถิติอุบัติเหตุในช่วงนี้เกิดขึ้น